อะไรอ่ะปืนเรื่องเงาะป่ามีปืนก็มีแต่คนป่ามีปืนมึงเงาะป่ามีปืนเดี๋ยวมึงเอาปืนไปฟันกับเขามึงไม่ยิงอ่ะเงาะอยู่ในป่ามันใช้ไม่เป็นไงไม่รู้เรื่องอ๋อนี่ไหมรีบหน่อยเถอะพ่อหิวแล้วพ่อกินกล้วยแกเฮ้ยบอยถ้าเจอเมืองว่างี้มันงั้นแกตายใช่บอยโอ้ยเก่งมากเลยอ่ะเขาเก่งอ่ะโอ้ยถ้าอย่างนี้แพ้มันเถอะมึงปั่นลูกปืนได้กูเก่งสุดยอดแล้ว